สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง เออีกแล้วนะครับนะวันนี้มีงาน DIY ครับเล็กๆน้อยๆนะเป็นชั้นสไลด์นะครับไว้ใต้ครัวนะครับนะเป็นแบบชั่วคราวนะครับนะถ้าถ้าทำแบบเบ็ดเสร็จก็ต้องติดลามิเนตอะไรว่าไปนะครับนะแต่อันนี้ทำแบบชั่วคราวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะก็ผ่าไม้นะครับผ่าไม้เป็นไม้จอยนะครับนะผ่าตัวนี้ผ่าเพื่อเป็นตัวประกบนะครับเป็นตัวประกบของด้านข้างกันตกนะครับนะผ่ามาจะเป็นลักษณะนี้นะครับโต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะของโปโลนะครับขนาด10นิ้วนะผมบอกเลยนะครับถ้าทำงานไม้บ่อยๆเนี่ยหาไว้เถอะครับนะมันได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะฮะนะไม่ว่าจะผ่าไม้ซอยไม้อะไรพวกนี้นะครับนะอย่างน้อยมันก็ตรงนะครับตรงกว่าเราตัดกับวงเดือนธรรมดานะครับจากนั้นเนี่ยครับตัดใช้ไม้อัดนะครับไม้อัดตัวนี้15มิลนะครับก็ตัดมาเป็นยาว60เซน2ชิ้นแล้วก็40เซนเป็นด้านข้างนะครับเป็นความสูงนะฮะอีก2ชิ้นนะครับทีนี้เวลายิงนะครับเวลายึดนะมันจะต้องยึดด้วยตะปูเกลียวนะครับตะปูเกลียวเนี่ยก่อนจะยึดนะครับเราต้องเจาะนำนะต้องเจาะนำใช้สว่านดอกประมาณ1/8นะครับเจาะนำไว้ก่อนนะไม่อย่างนั้นถ้ายิงตะปูเกลียวเข้าไปเลยนะครับแตกหมด นะไม้มันก็จะแตกเลยนะครับเพราะว่าไม้อัดเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นแผ่นเป็นแผ่นมาซ้อนกันแล้วอัดนะครับเพราะฉะนั้นตะปูเกลียวเนี่ยมันจะเข้าถ้าเราไม่เจาะนำเนี่ยตะปูเกลียวมันจะเข้าไปทำให้ตัวไม้ชิ้นไม้เนี่ยนะครับแตกออกนะกาวมันก็จะหลุดออกนะครับนะทีนี้ไปเรื่องอื่นเลยถ้าไม่เจาะนำนะครับเราเจาะนำแล้วก็ดอก1/8นะครับอันนี้ผมเจาะไว้แล้วนะครับในคลิปนะเจาะไว้แล้วก็ตะปูเกลียวยิงเข้าไปได้เลยครับจะใช้นิ้วครึ่งก็ได้นะครับ2นิ้วก็ได้นะ2นิ้วจะยาวไปนิดนึงสักประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับกำลังเหมาะสมเคล็ดลับอีกอย่างนะครับถ้าจะให้มันแน่นแบบแน่นปึกเลยนะครับนะเอากาวร้อนครับหยอดเข้าไปอีกทีนึงนะพอยิงตะปูเกลียวเสร็จแล้วเนี่ยเอากาวร้อนหยอดที่รอยต่อของไม้คราวนี้มันก็จะแน่นเลยครับยิงให้ครบ4ด้านเลยนะครับทีนี้เอาไม้ที่ซอยเมื่อกี้นะครับที่ซอยแบ่งครึ่งมาเมื่อกี้นะครับทำเป็นราวกันตกง่ายไหมครับโครงสร้างไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะง่ายๆเลยครับแต่ใช้งานเนี้ยโอเคเลยครับนะแล้วทีนี้ก็ตัดไม้ส่วนที่เหลือออกนะครับเลื่อยผมไม่ค่อยคมเท่าไหร่แล้วมันก็ใช้มานานแล้วนะครับเป็นเลื่อยปังตอว่าจะรับอยู่เหมือนกันนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้รับเลยนะยังไม่ว่างเลยนะครับรับก็ใช้ตะไบ3เหลี่ยมนะรับทีนี้มายิงติดล้อครับหาซื้อล้อเล็กๆนะครับนะใน Shopee มีหมดเลยครับนะสินค้าทุกตัวนะครับในตะกร้า Shopee นี่เลยนะครับมันต้องใช้ตะปูเกลียวตัวนี้ก็สั้นที่สุดนะครับยาวๆนะครับยาวมันจะทะลุนะเพราะไม้เราหนาแค่15มิลจากนั้นวัดแล้วก็เจาะมือจับนะก็ดอก1/8นะครับเจาะไปเลยครับเจาะแล้วคว้านนะครับจากนั้นใส่น็อตเข้าไปเลยครับแล้วก็ติดตั้งนะติดตั้งตัวมือจับ
ขันน็อตนะครับน็อตมันจะมี2ตัวนะครับอย่าเพิ่งขันให้แน่นทั้งคู่นะฮะค่อยๆปรับนะครับปรับขันไปทีละตัวนะขันซ้ายขันบนขันล่างขันบนขันล่างสลับกันนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าสินค้านะครับตัวที่ใช้ในคลิปนี้นะครับกดได้ใน Shopee เลยนะครับตามตะกร้าด้านล่างนี้เลยขอบคุณครับ